โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเรามีแท็บเล็ตรุ่นใหม่นะครับจาก Honor มาแนะนำให้ทุกคนดูนะครับก็คือตัว Honor Pad 10 นั่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยไม่ได้แถมแค่ปากกาแล้วนะทุกคนแถมเคสคีย์บอร์ดแบบบลูทูธมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันคุ้มๆเลยนะในงบ 12,490 บาทนะครับซึ่งของแถม2อย่างเนี่ยรวมกันประมาณ 5,000 กว่าบาทเลยนะครับตัวราคา 12,490 บาทเนี่ยจะเป็นในรุ่น Wi-Fi นะครับถ้าเกิดว่าต้องการรุ่น 5G เนี่ยเขาก็มีให้เหมือนกันนะแต่ว่าต้องเพิ่มเงินอีกประมาณ 2,000 บาทนะครับซึ่งผมก็ไม่แปลกใจนะถ้าเกิดว่าเขาจะขายดีนะครับตัวแพด9เนี่ยก็ขายดีประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแพด10เนี่ยผมว่าน่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนจับตามองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพจากตัวแพด9นะครับหรือว่ามาจากแบรนด์อื่นอะไรเนี้ยตัวนี้มีอะไรใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจบ้างเนี่ยมาดูกันในคลิปนี้เลยครับในส่วนของเรื่องดีไซน์การออกแบบนะครับเขาก็ยังเน้นในเรื่องของความบางอยู่นะครับทุกคนจะสังเกตได้ว่าตัวเครื่องจะมีความบางอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับที่สำคัญเนี่ยการบิวตัวเครื่องนะครับเป็นแบบยูนิบอดี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่เห็นรอยต่อนะครับผมบอกไปเลยใช่ป่ะว่ามันบางขนาดนี้นะครับแต่ว่าแบตที่ใส่มาให้ข้างในนี้นะครับ 1100 มิลลิแอมป์นะครับเรียกได้ว่าถ้าเป็นเซกเมนต์นี้นะครับในช่วงราคานี้ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นที่ให้แบตมาใหญ่ที่สุดแล้วเขาเคลมเลยนะว่ามันจะสแตนด์บายได้ประมาณ1 เดือนแล้วถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยในกล่องนะครับผมก็จะมีหัวชาร์จ35 วัตต์ใส่มาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมขยับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยเขาให้ความกว้างของหน้าจอมาถึง 12.1 นิ้วเลยนะครับเป็นจอแบบ 2.5K 120 Hz ด้วยนะครับซึ่งหมายความว่าทุกการสัมผัสเนี่ยการเลื่อนหน้าจอนะครับการใช้งานต่างๆเนี่ยก็จะลื่นไหลมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นหน้าจอที่ใส่เทคโนโลยีเรื่องของ Eye Comfort มาให้เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับการรองรับจาก TUF มาด้วยนะครับว่าเป็นจอที่ลดแสงสีฟ้ามาได้อย่างดีแล้วด้วยนะครับผมโอเคเราพูดถึงเรื่องของทั้งดีไซน์เรื่องของแบตเตอรี่และเรื่องของหน้าจอไปบ้างแล้วนะครับผมทีนี้มาดูเรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วก็การทำงานกันบ้างนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อมาใช่ปะก็จะเอาไว้ดู Netflix นะครับดู Disney Plus ก็คือเป็นในเรื่องของ Entertainment ส่วนใหญ่นะครับเอาไปเล่นเกมใช่ไหมแต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมากๆสำหรับแท็บเล็ตในรุ่นนี้ก็คือเรื่องของการทำงานนอกสถานที่นั่นเองนะครับสิ่งที่เขาชูมาในแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็คือแอป Honor Notes นั่นเองนะครับผมที่ติดมาในเครื่องเลยนะซึ่งเป็นแอปจดโน้ตที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆนะครับทั้งนักเรียนนะครับหรือว่าวัยทำงานก็แล้วแต่ซึ่งเขาจะมีฟีเจอร์ text to speech นะครับเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าสามารถถอดอักษรเนี่ยออกมาได้ทันทีเลยนะครับเวลาคนพูดมานะครับไม่ว่าน้องๆจะเอาไว้ใช้เรียนนะครับเลคเชอร์หรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการประชุมเพราะว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้เนี่ยสามารถแยกเสียงได้นะครับสามารถแยกกันอย่างชัดเจนได้เลยนะครับพร้อมทั้งสามารถแปลภาษาได้ทันทีด้วยและเขาเนี่ยยังสามารถสรุปเนื้อหาทั้งหมดนะครับในตอนท้ายได้อีกด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะดวกมากๆเลยใช่ไหมครับทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานแต่ว่ามันจะมีบางคนเนี่ยชอบจดด้วยมือมากกว่าใช่ไหมครับหรือแม้ว่าจะพิมพ์ที่อาจารย์พูดมาตรงนี้เนี่ยก็ทำได้ด้วยปากกาสไตลัสของ Honor ที่ให้มาฟรีแล้วก็มีคีย์บอร์ดฟรีๆมาให้ใช้ด้วยใช่ไหมสามารถพิมพ์แล้วก็ใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะครับแต่ที่เจ๋งมากๆก็คือตัวแอป Notes เนี่ยเขาสามารถเข้าใจสูตรสมการต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนอีกแล้วแต่ที่เด็ดมากกว่านั้นก็คือแอปนี้นะครับผมเขาสามารถทำให้ลายมือเราเนี่ยสวยขึ้นได้นะครับแค่วงข้อความนะครับก็จะทำให้ลายมือของคุณเนี่ยดูสวยงามอ่านง่ายขึ้นมาได้ทันทีเลยนะครับแถมยังเปลี่ยนฟอนต์ได้หลายแบบอีกด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมมันทำให้เราใช้งานโน้ตได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการเรียนแล้วก็การทำงานเลยต่อมาก็คือ Honor Docs นั่นเองนะครับผมที่ช่วยให้เราทำงานเอกสารเนี่ยได้อย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นคุณสามารถทำได้ทั้งเอกสารที่เป็น document นะครับผมชีทสไลด์ก็ได้นะครับผมหรือว่าไฟล์ PDF อะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันและทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยนะพวก Microsoft Office อะไรต่างๆเนี่ยมันคือฟรีนะแล้วเขาลงมาให้ในตัวเครื่องแล้วด้วยนะครับต่อมานะครับผมก็คือเรื่องของ Honor Connect นั่นเองนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าอยากลองเปิดใจนะครับผมมาใช้ตระกูล Android บ้างเลยหลังจากที่แบบใช้ iPad มานานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่ามือถือเครื่องหลักเราเนี่ยยังเป็น iPhone อยู่เลยนะครับแล้วเวลาเราทำงานเนี่ยมันจะแชร์ไฟล์กันได้ดีขนาดไหนนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขามีแอปที่เรียกว่า Honor Connect นะครับมาให้เราลงบน iPhone นะครับผมแล้วก็สามารถแชร์ไฟล์ต่างๆนะไม่เป็นไฟล์งานรูปภาพวิดีโอเนี่ยแชร์หากันได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับผมแล้วผมยังไม่ลืมนะสิ่งที่ในช่องนี้ชอบทำมากๆคือชอบเทสเกมใช่ไหมครับผมตัวนี้เนี่ยเขาใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 7 Gen 3 มาให้นะครับซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่แรงกว่าแพด9ครึ่งเรียกได้ว่าสามารถเล่นเกมทั่วไปอย่างดีเลยเล่นได้ทุกเกมแน่นอนนะครับยังสามารถรันเกมต่างๆอย่าง Genshin Impact ได้อีกด้วยนะครับแต่ว่าจะต้องปรับต่ำลงมาหน่อยนะสรุปแล้วครับผมคิดว่าตัว Honor Pad 10 เนี่ยเป็นอีก1แท็บเล็ตนะครับที่ตอบโจทย์หลายๆไลฟ์สไตล์เลยนะครับทั้งการเรียนการทำงานก็เอามาเล่นเกม Entertainment ต่างๆเนี่ยก็ทำได้อย่างดีเลยและที่สำคัญเนี่ยเขาแถมมาให้ทั้งปากกาด้วยนะครับแล้วก็มีคีย์บอร์ด
แถมมาให้ด้วยนะครับของแถม2อันเนี่ยรวมกันประมาณ 5,000 บาทได้เลยนะแล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมราคาเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 12,490 บาทนะครับในรุ่น Wi-Fi นะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากใส่ซิม 5G ได้เนี่ยก็เพิ่มเงินอีก 2,000 บาทนะครับก็จะมีช่องเสียบซิมมาให้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นแท็บเล็ต1รุ่นนะครับที่น่าจะใช้งานแทนแล็ปท็อปได้ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมจะวางลิงก์สั่งซื้อนะครับหรือว่าลิงก์อะไรต่างๆที่มันเป็นข้อมูลเนี่ยไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ทุกคนด้วยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Honor Passive ในรุ่นนี้เนี่ยก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับผมถ้าเกิดว่าตอบได้ก็จะตอบนะแล้วเจอกันใหม่คลิปรีวิวหน้านะครับผมบ๊ายบาย